สวัสดีค่ะ วันนี้ Food Hill Variety นำเสนอเมนู ผัดเลือดหมูใส่เห็ดออรินจิอร่อย ส่วนผสมก็คือ มีเลือดหมู1ก้อนเห็ดออรินจิ2ต้น แล้วก็ต้นหอม2ต้น หรือจะใส่เห็ดอื่นๆด้วยก็ได้นะคะนำเห็ดล้างสะอาดและนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กใหญ่ตามชอบหั่นเลือดหมูเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมหรือแล้วแต่เราชอบหั่นเสร็จแล้วก็นำใส่ถ้วยพักไว้เมื่อเตรียมส่วนประกอบพร้อมแล้วเราก็นำกระทะตั้งไฟทุบกระเทียมพอบุบหรือจะตำเอาก็ได้นะคะให้กระเทียมแตกเพื่อเวลาทำจะได้มีกลิ่นหอมเมื่อกระทะร้อนใส่น้ำมันลงไป 1-2 ช้อนชาน้ำมันร้อนใส่กระเทียมที่ทุบไว้แล้วลงไปคั่วกระเทียมกับน้ำมันให้กระเทียมมีกลิ่นหอมหรือดูกระเทียมมีสีเหลืองอ่อนๆก็นำเลือดหมูที่หั่นไว้แล้วใส่ลงไปใส่เลือดหมูลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันระวังเลือดหมูจะแตกเมื่อดูว่าเลือดหมูเริ่มสุกแล้วก็ใส่เครื่องปรุงใส่ซอสปรุงรสผงปรุงรส2ช้อนชาผงชูรส1ช้อนชาน้ำตาล1ช้อนชาหลังจากนั้นก็ใส่เห็ดลงไปคนให้เข้ากันแล้วก็รอจนเห็ดสุกเมื่อเห็ดสุกแล้วชิมรสตามชอบเสร็จแล้วก็ตักใส่จานนำมารับประทานได้รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆและน้ำพริกด้วยก็ยิ่งอร่อย